โอ้โหเยอะมากระวังระวังทำคนหน้าปอดโอ้โหกระเด็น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 โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็นไหนเอาให้ตรงนี้ดิให้นี่หรือเนี่ยพุ่งเลยเนาะโอ้โหเต็มเลยครับโอ้โหปลาเยอะจังปลาเยอะมากว้าไปหมดเลยดูปลาสิปลาสิได้ไหลน้องเลยประเทศโหปลาเยอะมากนะยืนบนเนี่ยเอาโอ้หันอย่างน้อยป้ายเนี่ยเขาทำอะไรห้ามอะไรขวามือเอาทางเห็นน้ำไม่ได้ต้องวิ่งนะอะไรจะหลุดลูกนี่คือคนที่โดนปลาต่อเท้าจักรจีนี่คือคนที่โดนปลาต่อเท้าสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะอำเภอปัวใช่ไหมโอ้โหพาเด็กมาเล่นน้ำนะคะนี่ชอบมากปลาก็แหวกว่ายคนก็แหวกว่ายค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเล่นน้ำที่น้ำตกเห็นไหมมีฝูงปลาเยอะแยะเลยเปิดตั้งแต่วันที่4 เมษายนถึงวันที่24 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็จะปิดแล้วว้าวโอ้โหนี่นะคะเราก็เล่นน้ำเป็นน้ำตกมีฝูงปลาแหวกว่ายโอ้โห มา
มากๆเลยเนาะน้ำทานพ่อ ประมาณนั้น ว้าว โอ้ยเราหาพวกแบนมาโอ้สะพานปีนตั้งแต่บนบนนั่นเนาะอ่ะโอ้โหมาเล่นนี่เอาปีนลงมา โอ้ผีเสื้อเต็มเลย ทำอะไร กับจะทายยังไง โอเค ครับ เก็บขยะออกไปทุกทีเอาไปลุยเดิน ป่าเดินลงครับวันนี้เรามาเดินกลับบ้านเดินข้างไปกระดงดอยลุยระวังตกมาด้วยเราก็จะมากินสบู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอบหมดป่ะ